ซอยนกแต่บินข้ามปลายตาลซอบไงชาวบ้านอยากให้ลูกได้พวกฝรั่งกันสัตว์โดยบ้องจนยังอายแม่ยายเขาชังโกนภาษาฝรั่งเคยฝรั่งแม่ยายชอบใจสงสารหนุ่มไทยมองเห็นควายยังอิจฉามันคิดมาปวดใจอยากใส่บาตรพระโดยผิดซาเพื่อว่าชาติหน้าจะได้เกิดที่เยอรมันโทแม่สามไว้ไม่สนใจคนไทยด้วยกัน